ขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์มหาบุญเลิศชัยถาวรพร้อมกันนะคะกราบกราบกราบนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุนามัสสุรัตนัตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยขอถวายความเคารพนอบน้อมต่อพ่อแม่ครูปัจฉาจารย์ผู้มีเมตตากรุณาตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ทุกรูปทุกท่านด้วยพลานุภาพของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบันนี้และผ่านหลังทั้งหลายอันเป็นสัจธาตุธรรมธาตุหนึ่งเดียวกันจงสำเร็จแก่ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายทั่วทั้งอนันตมหาทั่วทั้งมหาอนันตจักรวาลขอท่านจงปล่อยวางรูปธาตุนามธาตุอันมีความรู้สึกนึกคิดมโนภาพและอารมณ์แม้แต่อาการรู้นี้เพราะนี้คือทุกข์นี้คือวัฏฏะนี้คือการเกิดขอให้ทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายจงแจ้งในสัจจะนี้เถิดจงตั้งสัจจะเป็นจิตพุทธะด้วยกันเถิดขอให้บรรลุธรรมโดยฉับพลันโดยฉับพลันโดยฉับพลันเถิดสาธุสาธุสาธุวันนี้ก็จะพูดถึงภาคธาตุก็คือทอทงสระอาตอเต่าสระอุธาตุธาตุก็คือสิ่งที่เป็นจริงอยู่โดยความเป็นเช่นนั้นซึ่งธาตุนี้ที่เราได้ยินก็มีธาตุสี่บ้างธาตุหกบ้างแล้วก็ธาตุสองบ้างแล้วแต่ทีนี้ถ้าธาตุสี่ก็คือธาตุดินน้ำไฟลมธาตุหกก็คือเพิ่มอากาศธาตุและก็วิญญาณธาตุถ้าเป็นธาตุสองถ้าเป็นธาตุสามถ้าเป็นธาตุสามก็มีธรรมธาตุนามธาตุและก็รูปธาตุถ้าเป็นธาตุสองก็คือมีสังคตธาตุสังคตธาตุทั้งหมดทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นนะอันเดียวกันถ้าเข้าใจอันหนึ่งก็จะเข้าใจไปทั้งหมดได้เกิดเชื่อมโยงกันเป็นการใช้คำเฉยๆเรียกว่าโวหารต่างกันความหมายอันเดียวกันทีนี้ในส่วนของธาตุหกก็เคยอธิบายแล้วนะเคยอธิบายแล้วถ้าเราต้องการฟังก็ไปตามฟังในกลุ่มเนี่ยวิปัสสนากลุ่มเนี่ยเราเคยแสดงมาแล้วธาตุหกส่วนธาตุสี่ก็ไปก็อยู่ในธาตุหกนั่นแหละแล้วก็ธาตุอะไรธาตุสามก็คือธรรมธาตุนามธาตุรูปธาตุหรือถ้าธาตุสองก็อสังคตธาตุแล้วก็สังคตธาตุทีนี้จะเอาตรงไหนเอาเรื่องไหนลงกันหมดเลยก็ในส่วนของความเป็นธาตุสองก่อนลืมถ้ามีธาตุสองก็ต้องมีธาตุหนึ่งก็คือธาตุเดียวก็คือที่สุดทั้งสิ้นก็คือนิพพานธาตุนั่นคือที่สุดคือนิพพานธาตุหรือสุญญตาธาตุ
ทีนี้เริ่มจากธาตุหกอธิบายไปแล้วนะธาตุหกและธาตุสี่ก็อยู่ในธาตุหกธาตุหกก็ทวนอีกทีหนึ่งก็คือปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุอากาศธาตุแล้วก็วิญญาณธาตุและธาตุสี่ก็อยู่ในธาตุหกก็คือปฐวีอาโปเตโชวายโยธาตุทั้งสี่ธาตุสามธาตุสามก็คือธรรมธาตุแล้วก็นามธาตุรูปธาตุธาตุสองก็คืออสังคตธาตุสังคตธาตุธาตุเดียวธาตุหนึ่งเดียวก็คือเป็นเอโกที่ภาวะเป็นภาวะหนึ่งเดียวก็คือสุญญตาธาตุหรือความเป็นที่สุดที่จบก็คือนิพพานธาตุทั้งหมดให้รู้ว่าอันเดียวกันแต่ว่าแยกอธิบายเฉยๆหรือแยกพูดเฉยๆถ้าเข้าใจแล้วก็สามารถไปถึงที่หมายได้หมดเพราะนั้นการฟังธรรมอย่าฟังสักแต่ว่าอย่าฟังแล้วคิดอย่าฟังแล้วตีความอย่าฟังแล้วเทียบเคียงให้ฟังเฉยๆเพราะทั้งหมดก็คือมันไม่มีอะไรไม่มีอะไรตั้งแต่ต้นนั่นแหละก็คือธาตุที่เรียกว่าธรรมธาตุธรรมธาตุคือธาตุตั้งต้นธาตุตั้งต้นก็คือก่อนจะมีอะไรก็มีธาตุนี้อยู่ก่อนพระพุทธเจ้าตรัสว่าละอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุเนี่ยคำว่าธรรมธาตุนี้มาจากตรงนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราพระตถาคตทั้งหลายจะอุบัติหรือไม่อุบัติก็คือบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนี้ก็มีอยู่แล้วนั่นเสียวก็คือมีอยู่ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้นเนี่ยธรรมธาตุนี้ก็มีอยู่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ความจริงที่เรียกว่าธาตุทั้งหมดเพราะนั้นท่านจึงมาจำแนกแจกแจงประกาศตั้งไว้หายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดให้ประจักษ์แจ้งด้วยความจริงนั้นซึ่งผู้ที่รู้ตามเห็นตามเนี่ยก็คือไม่ได้ใช้ความคิดไม่ได้ใช้ความรู้ใดใช้ความจริงที่อยู่ตรงหน้าก็คือเอาจิตนั่นเองประจักษ์ความจริงนี้ทีนี้จิตในความหมายของเราก็คือวิญญาณซึ่งอันนี้เพี้ยนมากเพี้ยนหรือผิดกับความเป็นจริงมากคำว่าจิตก็คือวิญญาณขันธ์นี้เอาเข้าใจเช่นนี้แต่ความจริงคือจิตไม่ใช่วิญญาณขันธ์จิตคือวิญญาณธาตุเพราะนั้นวิญญาณขันธ์คืออาการรู้ของจิตเองไม่ใช่ตัวจิตก็คือวิญญาณธาตุธาตุรู้ธาตุรู้ธาตุรู้เพราะนั้นธาตุรู้นี้เป็นอย่างไรธาตุรู้นี้ว่างดั้งเดิมของสรรพสิ่งคือความไม่มีไม่เป็นนั่นคือธรรมธาตุธาตุตั้งต้นเพราะนั้นสรรพสิ่งก่อกำเนิดจากธรรมธาตุนี้ธรรมธาตุนี้จึงเป็นหนึ่งเดียวที่ไม่เคยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่เคยเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนอกนั้นที่พูดถึงธาตุทั้งหลายนอกจากธรรมธาตุแล้วนอกนั้นเป็นธาตุที่ผกผันเปลี่ยนแปลงไม่คงที่พูดถึงว่าธรรมธาตุเมื่อกี้ธรรมธาตุก็คือจิตนั่นแหละคือธรรมธาตุเป็นธาตุตั้งต้นเพราะพระพุทธองค์ทรงตรัสว่ามโนบุพังกมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยาธรรมทั้งหลายเนี่ยสรรพสิ่งทั้งหลายธรรมทั้งหลายเนี่ยเกิดจากจิตจิตนั้นเป็นประธานจิตนั้นตั้งต้นสิ่งต่างๆถ้าไม่มีจิตไม่มีสิทธิ์จะเกิดไม่มีสิทธิ์จะปรากฏอะไรขึ้นมาเพราะนั้นความเป็นพระพุทธเจ้าก็บังเกิดจากจิตนั่นแหละผลสุดท้ายก็บอกว่าทุกสิ่งเลยเกิดจากจิต
จะเป็นพระพุทธเจ้าก็เกิดจากจิตจะเป็นพระอรหันต์ก็เกิดจากจิตจะเป็นความรู้สึกอันใดก็เกิดจากจิตหมดเป็นพระอนาคาสกทาคาโสดาปุถุชนสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกเทพพรหมเกิดจากจิตทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นธรรมทั้งหลายเกิดจากจิตก็คือสิ่งทั้งหลายนั้นเกิดจากจิตจิตตั้งต้นมโนบุพังก็คือมีใจหรือจิตเนี่ยเป็นหัวหน้าเป็นประธานตั้งต้นจากจิตมโนเศรษฐาจิตนี้เรียกว่าประเสริฐที่สุดมโนมยาจิตนี้เป็นความสำเร็จของทุกสิ่งเมื่อจะเกิดจากจิตก็สำเร็จที่จิตทั้งสิ้นคิดดีก็สำเร็จที่จิตนี่แหละคิดไม่ดีก็สำเร็จที่จิตนี่แหละจะเป็นอะไรก็ตั้งจากจิตนี่แหละทั้งหมดเกิดจากจิตจิตนั้นเป็นธรรมธาตุธาตุตั้งต้นหรือบางทีเรียกว่าต้นธาตุตั้งต้นหรือต้นธรรมทั้งหลายก็มีจิตนั่นแหละตั้งต้นทีนี้ในส่วนที่นอกเหนือจากจิตนอกไปจากจิตก็คือสิ่งที่เป็นความกระเพื่อมไหวหรือสิ่งที่ก่อกำเนิดขึ้นมาเพราะทั้งหมดที่พูดถึงว่าเมื่อกี้จะเป็นอะไรก็เป็นจากจิตทั้งหมดเพราะนั้นเป็นอะไรแม้แต่เป็นพระพุทธเจ้าทั้งหมดก็ให้รู้ว่ากระเพื่อมจากจิตทั้งสิ้นสาเหตุใดที่กระเพื่อมขึ้นมาสาเหตุใดที่กระเพื่อมขึ้นมาสาเหตุสำคัญมูลเหตุสำคัญของการกระเพื่อมให้รู้ว่าอวิชชาตั้งต้นอวิชชาปัจจยสังขาระเพราะนั้นความเป็นไปของสรรพสิ่งก็มีอวิชชาตั้งต้นทำไมถึงมีความกระเพื่อมเพราะความไม่รู้คือดั้งเดิมของจิตนี้เป็นจิตอันเดียวกันเรียกว่าอันเดียวกันไม่มีแบ่งแยกเลยนะไม่มีพุทธไม่มีคริสต์ไม่มีอิสลามไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชายไม่มีมนุษย์ไม่มีสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกไม่มีเทพไม่มีพรหมนั่นคือดั้งเดิมของจิตดั้งเดิมของจิตคือจิตตามหาอนันตจักรวาลเป็นจิตที่ไม่มีขอบไม่มีเขตไม่มีแบ่งแยกว่าเป็นอะไรเป็นอันเดียวกันคือความไม่มีไม่เป็นนั่นแหละก็คือจิตดั้งเดิมแต่ว่าอุปมาเหมือนว่าโดนไวรัสทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเรียกว่าจากจิตดั้งเดิมก็กระแตกกระจายออกมามากมายสมมติเราฟังเนี่ยเกิดความสงสัยขึ้นมาทั้งที่ว่าดั้งเดิมไม่มีความสงสัยพอเกิดความสงสัยปุ๊บมันแตกออกมานั่นแหละจิตแตกจากความสงสัยความสงสัยเกิดจากอะไรเกิดจากความไม่รู้คืออวิชชาคือถ้าสาวไปหาเหตุจะเห็นว่าเหตุของสรรพสิ่งที่ก่อกำเนิดหรือความกระเพื่อมไหวจะเป็นนามธาตุหรือรูปธาตุทั้งสิ้นเกิดจากอวิชชาเพราะฉะนั้นอวิชชานั่นแหละคือตั้งต้นของจิตสิ่งต่างๆก่อกำเนิดไม่ได้ถ้าไม่มีอวิชชาทั้งหมดที่ทำให้เกิดขึ้นมามีอะไรกับเพิ่มไหวขึ้นมาให้รู้ว่าสาเหตุที่แท้คืออวิชชาแล้วก็เพราะความไม่รู้ความจริงเนี่ยมันก็เลยสร้างกระบวนการเรียกว่าไม่จบเลยทีนี้ทั้งที่ว่ามันแค่นั้นแหละแค่ไม่รู้แล้วมันกระเพื่อมขึ้นมาถ้ารัดสั้นจริงๆก็รู้ซะตรงนั้นแหละตรงหน้านั่นแหละแต่นี้ไม่ยอมรู้เมื่อไม่ยอมรู้ก็เกิดกระบวนการวัฏฏะที่หมุนต่อไม่จบมันยาวไปเรื่อยยิ่งฟังยิ่งสงสัยอันนี้ยิ่งยาวยิ่งฟังยิ่งไม่เข้าใจไม่รู้ท่านว่าอะไรก็ไม่เข้าใจก็รู้ซะว่าไม่เข้าใจแค่นี้มันจบเลยนะจบวัฏฏะมันจะหมุนต่อไม่ได้
เพราะที่หมุนอยู่ตรงหน้าเนี่ยแหละที่มันยาวกี่ภพกี่ชาติเป็นล้านชาติเนี่ยเกิดจากตรงหน้าเนี่ยถ้าเข้าใจตรงหน้าแล้วมันรวบทีเดียวนะรวบอดีตจะยาวแค่ไหนรวบทีเดียวอนาคตก็รวบทีเดียวรวบลงที่ไหนลงที่ปัจจุบันเท่านั้นเองเพราะนั้นการศึกษาธรรมะการเรียนรู้พุทธศาสนาไม่ใช่เรื่องยากเรื่องง่ายๆขอไปจามธรรมะเป็นเรื่องง่ายๆแต่ว่าที่ยากเพราะไปคิดให้ยุ่งแล้วก็ไปติดนั่นติดนี่ติดโน่นโอ้ยสารพัดไปเรียนรู้ก็ติดความรู้ไปปฏิบัติก็ติดการปฏิบัติไปทำอะไรก็ติดหมดเพราะว่ามันไม่รู้มันจึงมีความกระเพื่อมจึงมีการปรุงขึ้นมามีการกระทำขึ้นมาอวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะนั้นการกระทำทุกอย่างเกิดจากอวิชชาทั้งสิ้นมันจะดีหรือไม่ดีจะเป็นอย่างไรทั้งหมดรวบทีเดียวก็คือเพราะอวิชชาสามนี่เป็นภพภูมิที่มีความเป็นไปเนี่ยเพราะอวิชชาถ้าไม่มีอวิชชาสามนี่ภพภูมิมันมีไม่ได้มีไม่ได้เลยนะสามนี่ภพภูมิเนี่ยเอาแล้วยิ่งกว่านั้นเรายิ่งกว่านั้นคือพูดความจริงว่าแม้แต่ความเป็นพระอรหันต์มันมีขึ้นจากความไม่รู้ถ้ามันรู้มันจะไม่มีความเป็นพระอรหันต์เพราะนั้นที่สุดถ้าอวิชชาจบไม่มีความเป็นอะไรนั่นก็คือจบแต่ถ้ายังมีอยู่ยังมีความเป็นโสดาบันสกทาคาอนาคาหรือพระอรหันต์ก็ยังไม่จบก็คืออวิชชามันทำงานได้อยู่ให้รู้ว่าอวิชชาทำงานได้อยู่แต่ถ้าอวิชชาสิ้นสลายไปไม่มีเหลือหรอไม่มีเพราะดั้งเดิมคือความไม่มีไม่เป็นธรรมชาติเพราะนั้นจะกลับคืนสู่ธรรมชาติได้เพราะความไม่รู้นี้ก่อให้เกิดนามธาตุที่กล่าวแล้วนามธาตุก็คืออาการกระเพื่อมไหวมีอาการรู้มีความรู้สึกมีความนึกความคิดหรืออารมณ์ทั้งหลายที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหมดทั้งสิ้นรวบก็คือเป็นนามธาตุและก็รูปธาตุนามธาตุนี้ก็คือธาตุแห่งนามก็คือมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นนามธาตุส่วนรูปธาตุก็คือรูปขันธ์เพราะนั้นสรุปว่านามธาตุและก็รูปธาตุก็คือขันธ์ห้าแยกออกมาก็คือรูปกับนามตั้งชื่อให้เท่ๆเท่านั้นว่าเป็นนามธาตุและรูปธาตุแต่ก็มีนะไม่ใช่ว่าตั้งขึ้นเองมีอยู่นามธาตุก่อให้เกิดรูปธาตุถ้าไม่มีนามธาตุก็รูปธาตุเกิดไม่ได้และนามธาตุก่อให้เกิดทั้งรูปทั้งนามอีกตรงนี้เอาตรงไหนก็เอาจากปฏิจจานั่นแหละเพราะวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมีเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมีนี่คือนามธาตุเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปก็มีนี่เรียกว่านามรูปเกิดจากอะไรจากนามธาตุแล้วในนามรูปก็คือเป็นทั้งรูปธาตุนามธาตุก็คืออยู่อย่างนี้แหละอยู่อย่างนี้คือความเป็นจริงอย่างนี้ความเป็นจริงอย่างนี้ต้องเข้ามาศึกษาเข้ามารู้ความจริงที่เป็นจริงอยู่นะไม่ต้องอาศัยความคิดความจำอาศัยรูปแบบใดๆเลยยุ่งเปล่าๆช้าเนิ่นช้าแล้วก็ไม่ได้มุ่งตรงสู่ความหลุดพ้นเลยทำให้เนิ่นช้าเฉยๆปฏิบัติแล้วปฏิบัติเล่าก็ไม่ยอมจบไม่ยอมสิ้นสักทีทั้งเนี่ยความจริงก็อยู่ตรงหน้าเลยอยู่ตรงหน้าตลอดไม่ได้อยู่ที่อื่นนะอยู่ตรงหน้าจริงๆนะที่พูดทั้งหมดเนี่ยจะเป็นธรรมธาตุนามธาตุรูปธาตุ
ทั้งสิ้นอยู่ตรงหน้าเห็นไหมเล่าขณะที่พูดมันกระเพื่อมจากอะไรจากความคิดใช่ไหมนั่นคือนามธาตุสร้างอาการพูดขึ้นมา แล้วอาการกระเพื่อมเนี่ยเกิดจากไหนก็เกิดจากความเงียบถ้าอาตมาเงียบนั่นคือกลับคืนสู่ธรรมชาติดั้งเดิมหรือความเป็นธาตุตั้งต้นหรือต้นธาตุก็ได้ก็คือความไม่มีไม่เป็นอะไรเพราะว่าเข้าไปบัญญัติอะไรกับเขาไม่ได้เลยนะแต่ก็ยังให้ชื่อเขาว่าเงียบหรือว่าความสงบสงัดหรือความว่างเปล่าไร้ตัวตนไร้เจ้าของไร้การถือครองครอบครองใดๆได้นั้นเห็นไหมเล่ามีจริงไหมตรงหน้าเนี่ยไม่ต้องไปหาที่ข้างหน้าข้างหลังก็ไม่ต้องเอาตรงหน้าเลยตรงหน้าเนี่ยความจริงนี้ก็แสดงอยู่แล้วพระธรรมแสดงความจริงอยู่แล้วเห็นไหมเล่าแสดงความจริงต่อหน้าต่อใจเห็นไหมเห็นไหมเล่าว่าความจริงนี้ก็มีอยู่เช่นนี้มีอยู่เช่นนี้จริงๆธรรมธาตุหรือธาตุตั้งต้นหรือต้นธาตุก็ได้ก็มีอยู่ไม่เคยหายไปไหนเลยเพราะนั้นที่พูดเนี่ยอาตมาก็เคยพูดมาแล้วตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ต้นที่เข้ามาพูดในห้องวิปัสสนากรุ๊ปเนี่ยเพียงแต่ว่าตอนนี้ใช้สมมุติต่างกันบ้างแต่ความจริงก็คืออันเดียวกันนั่นแหละก็ดั้งเดิมของสรรพสิ่งคือความเป็นอสังกตธาตุเมื่อพูดถึงอสังกตธาตุกับธรรมธาตุก็คืออันเดียวกันอสังกตะก็คือธาตุอสังกตธาตุคือธาตุที่ไม่อาจปรุงแต่งได้พ้นจากการปรุงแต่งพ้นจากการกระทำอะไรต่างๆได้สังกตธาตุเนี่ยธาตุที่มีการกระทำได้ไม่มีก็กระทำให้มีขึ้นมีแล้วก็มีความเป็นไปอยู่ในกระบวนการสุดท้ายก็สลายคืนกลับสู่ธรรมชาติดั้งเดิมเพราะนั้นในส่วนของความเป็นสังกตธาตุกระเพื่อมไหวจากอสังกตธาตุที่บอกว่าสามเมื่อกี้ก็คือธรรมธาตุนามธาตุรูปธาตุย่อก็เหลือสองก็คือธรรมธาตุก็คืออสังกตธาตุอสังกตธาตุคือธาตุที่คงที่อยู่เช่นนั้นไม่เคยเปลี่ยนเลยไม่เคยมีใครไปทำอะไรกับเขาได้เลยพระพุทธเจ้าจะอุบัติหรือไม่อุบัติก็ตามทีก็ความเป็นเช่นนี้ก็มีอยู่อย่างนี้ส่วนสังกตธาตุก็คือนามธาตุรูปธาตุนั่นแหละก็คือสังกตธาตุซึ่งก็คือขันธ์ห้านั่นแหละก็คือสังกตธาตุธาตุที่ถูกปรุงแต่งหรือมีการปรุงแต่งหรือเป็นความปรุงแต่งทำไมถึงเรียกว่าปรุงแต่งเพราะว่ามันมีการประกอบขึ้นพร้อมสังสังคตะสังสังคตะสังก็คือพร้อมคัตตะก็คือกระทำธาตุก็คือธาตุที่มีการกระทำพร้อมขึ้นมามันไม่อาจที่จะเกิดเองมีเองโดยตัวเองต่างกับอสังกตธาตุนี้ไม่มีใครทำให้เป็นให้มีขึ้นเขาเป็นของเขาเองเขามีอยู่แล้วตั้งต้นอยู่แล้วอย่างนี้ทีนี้ในส่วนของสังคตะธาตุเนี่ยธาตุที่มีการกระทำขึ้นมาที่บอกว่ากระทำขึ้นมาหรือปรุงขึ้นมาประกอบขึ้นมาเนี่ยที่เราได้ยินว่าปรุงอะไรปรุงอาหารมันเอาปรุงก๋วยเตี๋ยวก็ได้ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถ้วยปรุงขึ้นมาให้มันมีรสชาติเรียกว่าถูกปากถูกลิ้นหรือถูกใจก็ไม่รู้นะเรียกว่ามีการกระทำพร้อมขึ้นมามันไม่ใช่สิ่งเดียวแต่หลายสิ่งมารวมกันมีเส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมมีหมูบ้างมีลูกชิ้นบ้างมีน้ำซุปมีอะไรมีพริกมีน้ำตาลทรายมีน้ำปลามีอะไรผงชูรสอาจจะมีด้วย
หลายอย่างใช่ไหมเล่าสิ่งหลายอย่างมาประกอบขึ้นเนี่ยเรียกว่าปรุงมันไม่มีอันเดียวมันมีหลายอย่างมาประกอบขึ้นมาเรียกว่ามีการกระทำพร้อมธาตุที่มีความกระทำพร้อมชื่อว่าสังขารหรือสังคตธรรมสังคตธาตุจะเรียกว่าธรรมก็ไม่ผิดเรียกว่าสังคตธรรมหรือสังคตธาตุก็อันเดียวกันแหละคือความหมายอันเดียวกันแต่ชื่อต่างกันแค่นั้นเพราะนั้นอย่าไปติดชื่อให้ยุ่งเลยเอาแค่ว่าเห็นไหมที่มีการเป็นไปอยู่เนี่ยที่ได้ยินเสียงอยู่เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนี่คือเรียกว่าสังคตธาตุแต่มีอะไรเป็นแบ็คกราวด์อยู่มีอะไรตั้งต้นอยู่ก็คืออสังคตะอสังคตะธาตุก่อนจะมีรูปนามกันหน้าเนี่ยก่อนจะมีนามธาตุรูปธาตุก่อนจะมีกันหน้าขึ้นมามันมีอยู่ก่อนไหมสิ่งเนี้ยได้ยินเนี่ยได้ยินไหมสมมติคำว่าได้ยินไหมมันเพิ่งมีนะมีแล้วก็หายไปไหนกลับคืนสู่ความเงียบพอเริ่มต้นก็เงียบได้ยินไหมคำว่าได้ยินไหมเนี่ยเป็นการเกิดใหม่เป็นการผุดขึ้นใหม่เป็นการปรากฏใหม่มีความประกอบพร้อมขึ้นมาที่ว่าได้ยินเสียงเนี่ยก็คือต้องมีเสียงอาตมาจะใช้บาลีน้อยลงเพื่อท่านที่ไม่ได้เรียนจะได้ไม่หัวหมุนนะไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปพยายามที่จะเข้าใจเอาเข้าใจตรงๆเลยเข้าใจตรงๆเลยว่ามีเสียงกับมีหูสองอย่างคู่เนี้ยคือข้างในกับข้างนอกสัมพันธ์กันเชื่อมต่อกันก่อให้เกิดธรรมชาติที่ชื่อว่ารู้แจ้งทางหูเกิดขึ้นจะเรียกว่าวิญญาณขันธ์ก็ได้วิก็คือแจ้งญาก็คือรู้ธรรมชาติที่รู้แจ้งทางไหนทางหูทางไหนทางตาทางไหนทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเขารู้แจ้งทางทวารทั้งหกนี้วิญญาณขันธ์ทำหน้าที่ขึ้นมาแล้วตาแล้วหูกับเสียงคืออะไรคือรูปประขันธ์นี่เคยอธิบายตั้งไม่รู้กี่ครั้งเลยนะไม่รู้กี่ครั้งแล้วถ้าฟังเข้าใจก็เข้าใจไปเลยถ้าไม่เข้าใจก็ฟังต่ออาตมาก็ไม่เบื่อที่จะพูดหรอกเพราะหน้าที่สงสัยตั้งสัจจะมาว่าจะพูดจะให้ธรรมะก็ทำหน้าที่อยู่อย่างนี้ทุกวันเลยนะไม่เข้าห้องวิปัสสนาทุกอาตมาก็ทำหน้าที่แบ่งปันธรรมะอยู่ทุกวันเลยทุกวันเลยที่จำได้นะแต่ว่าก่อนหน้าโน้นไม่รู้แต่ว่าที่จำได้ตอนนี้เข้าพรรษาตั้งแต่เข้าพรรษามาก็ทุกวันไม่เช้าก็เย็นไม่เย็นก็ค่ำทุกวันทำหน้าที่ในการแบ่งปันธรรมะเพราะนั้นไม่เบื่อที่จะพูดนอกจากว่าเราเบื่อที่จะฟังไหมเบื่อที่จะฟังก็อุดหูซะทีนี้ฟังต่อนะมีหูมีเสียงสองอย่างเป็นรูปแล้วนามก็สร้างให้รูปนี้มีความหมายขึ้นมาถ้ามีเฉพาะเสียงกับหูเนี่ยมันจะมีความหมายอะไรไหมไม่ได้มีเลยนะเหมือนคนตายเนี่ยเสียงก็มีหูก็มีแต่ว่าทำไมไม่มีความหมายเพราะว่าตัวที่สร้างความหมายขึ้นมาตัวที่ยังให้เกิดรูปขึ้นมาก็คือตัวนามก็คือวิญญาณขันธ์นั้นวิญญาณขันธ์คือวิญญาณที่ทำหน้าที่รู้แจ้งทางหูขอให้เกิดความหมายของหูและเสียงแล้วเมื่อทำสามอย่างมาประจวบเหมาะขอให้เกิดเวทนาที่มาประจวบเหมาะเรียกว่าปัสสะขอให้เกิดเวทนาทั้งหมดเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปบาทที่พูดเนี่ยเป็นปฏิจจขอให้เกิด
เวทนาการเสวยอารมณ์หรือรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้างจำได้ว่าเสียงจำได้ว่าเห็นจำได้ว่ากลิ่นไอ้นี้คือใครบอกก็สัญญาความจำได้สังขารก็ปรุงขึ้นมาตัดสินว่าเป็นอย่างไรจะเอาไว้ดีหรือจะจัดการอย่างไรดีในอารมณ์ที่เกิดเนี่ยคือเว็บเดียวเท่านั้นแหละทั้งห้าเนี่ยเกิดพร้อมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพร้อมก่อนหน้านั้นมีไหมไม่มีขึ้นเพราะมีปัจจัยพอได้ปัจจัยก็ดับนี้เรียกว่าสังคตะธาตุที่ปรุงแต่งหรือมีการปรุงแต่งขึ้นมาไม่มีก็มีขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยเพราะนั้นสิ่งใดที่มีเหตุปัจจัยยังให้เกิดหมดเหตุปัจจัยก็ดับสิ่งนั้นทั้งสิ้นชื่อว่าสังคตะธาตุสังคตะธาตุอะไรก็ตามนะรวมลงเลยในเข่งที่ชื่อว่าสังคตะธาตุแล้วอะไรไม่มีปัจจัยให้เกิดไม่มีปัจจัยให้ดับใส่ลงเลยในเข่งที่เรียกว่าสังคตะสังคตะธาตุเพราะนั้นจาก3เหลือ2ก็ได้และทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรเล่ามันมีความจริงอะไรที่เราสามารถเห็นได้ทั้งหมดมันคือความว่างเปล่าใช่หรือไม่คือความว่างเปล่าก็คือไร้ซึ่งความหมายแห่งความเป็นตัวตนก็คือความเป็นอนัตตานั่นแหละอนัตตาก็กับสุญญตาธาตุก็ไม่ได้ต่างกันอนัตตาความเป็นธรรมชาติตั้งต้นมีอัตตาอยู่ไหม เพราะมันมีอยู่อย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนั้นมันน่าจะมีอัตตาอยู่แต่ความเป็นอัตตาก็คือการที่มีผู้ใดผู้หนึ่งไปเป็นเจ้าของนั่นคือเป็นอัตตาเพราะนั้นความเป็นอัตตาคือมีเจ้าของแล้วความจริงเช่นนี้เป็นสิ่งที่มีเจ้าของไหมไร้ตัวตนไร้ตัวไร้ตนไร้ซึ่งเจ้าของไร้ซึ่งการครอบครองนี่ก็เรียกว่าเป็นอนัตตาเพราะนั้นอสังคตธาตุหรือธรรมธาตุตั้งต้นก็เป็นอนัตตาและในส่วนที่เป็นสังคตธาตุธาตุที่มีการไหวขึ้นมากระเพื่อมไหวขึ้นมาเพราะมีปัจจัยหมดปัจจัยก็ดับสลายคืนกลับสู่ธรรมชาติดั้งเดิมมีความเป็นอัตตาอยู่ไหมมีอยู่ก่อนไหมมีแล้วบังคับบัญชาได้ไหมมีใครเป็นเจ้าของสามารถครอบครองได้ไหมสั่งการได้ไหมทำอะไรกับเขาได้ไหมไม่ได้เพราะนั้นก็สรุปลงที่อนัตตาสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นอนัตตาคือจะเป็นสังขารหรือสังคตธาตุหรือมิใช่อสังคตธาตุก็คือมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวใช่ตนของเราเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวใช่ตนหาความเป็นตัวตนไม่เจอหาความเป็นเราไม่ได้ในความเป็นของธรรมทั้งหมดนี้ทั้งหมดของธรรมก็คือทั้งสิ้นแล้วก็รวบทีเดียวได้ไหมรวบทีเดียวก็ทั้งหมดก็เป็นธรรมธาตุนั่นแหละทั้งหมดเป็นธรรมธาตุแล้วมันเป็นอย่างไรมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นแหละเป็นธาตุของธรรมเป็นความจริงของธรรมนั่นคือทั้งหมดของทุกดวงจิตถ้ารู้ความจริงเนี่ยเขาจะยุติการหลงยุติการไหลยุติการเป็นไปในสังสารวัฏในวัฏทุกข์นี้ยุติเลยก็คือคืนกลับสู่ธรรมชาติดั้งเดิมคืนกลับสู่ซึ่งเป็นอันเดียวกันเพราะนั้นทุกดวงจิตจะกลับคืนสู่ธรรมชาติดั้งเดิมหมดเรียกว่า
มาอนันตะมหาอนันตะจักรวาลจิตดั้งเดิมซึ่งพระพุทธเจ้าก็กลับคืนสู่ที่เนี่ยพระหลานก็กลับคืนสู่ที่นี่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณก็คืนกลับสู่ที่นี่ทั้งหมดเพราะที่นี้นั้นคือที่สุดที่จบที่สิ้นชื่อว่านิพพานธาตุเพราะนั้นนิพพานธาตุเป็นธาตุที่สุดจบเพราะไม่มีไม่เป็นไม่เหลืออะไรไว้ไม่มีอะไรอวิชชาไม่มีตัณหาอุปาทานก็ไม่มีเพราะนั้นความหมายของนิพพานก็คือความไม่มีไม่เป็นในอะไรในตัณหาทำไมไม่มีเพราะอวิชชาไม่เหลือทำไมอวิชชารู้เพราะนั้นเพราะรู้เท่านั้นแหละจึงยุติจึงสลายความเป็นความมีความไปการมาการเกิดการดับทั้งสิ้นยุติลงด้วยความรู้ว่าแท้จริงไม่ได้มีใครเป็นอะไรกับสิ่งเหล่านี้เลยที่เกิดดับเพราะเหตุปัจจัยมีเราอยู่ตรงไหนเล่าถามจิตสิถามจิตว่ามีเราอยู่ตรงไหนแล้วความรู้ความจริงเนี่ยต้องไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ต้องไปนั่งอย่างนั้นเดินอย่างนี้กำหนดอย่างนั้นหรือเรียนอย่างนั้นต้องรู้อย่างนี้จำเป็นไหมเพราะความจริงอยู่ตรงหน้าแล้วความเป็นธรรมชาติดั้งเดิมก็เป็นธรรมชาติดั้งเดิมอยู่เช่นนั้นถามว่าการรู้เห็นตามความต้องไปตั้งท่าทำอย่างไรต้องไปฝึกรู้ใช่ไหมต้องไปนั่งสมาธิใช่ไหมต้องไปเจริญปัญญาใช่ไหมต้องสวมเครื่องแบบอย่างนี้ต้องนั่งอย่างนี้เดินอย่างนั้นต้องภาวนาอย่างนี้ใช่ไหมอาตมาถามถ้าเรายอมรับความจริงด้วยใจเป็นกลางนะอย่าเอียงว่าที่เราถือนี่ถูกอันนั้นผิดคือเอาความเป็นกลางอาตมาพูดตามความเป็นกลางที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนว่าท่านตรัสสอนว่าอย่างเนี้ยสัพเพธรรมานัตตาเนี่ยผมก็จัดอย่างนี้แหละไม่ใช่ว่าอาตมาว่าเอานะแล้วยึดได้ไหมถือได้ไหมครอบครองได้ไหมเป็นเจ้าของได้ไหมสัพเพธรรมานารังอภินิเวสายะทำทั้งหลายอันใครๆไม่อาจเข้าไปยึดครองถือเป็นเจ้าของยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละดังนั้นเมื่อประจักษ์แจ้งความจริงด้วยหัวใจหรือด้วยจิตก็คือจิตมาเห็นจิตเองจึงจบไม่ใช่จิตไปรู้อะไรนะจิตไปรู้นามธาตุรูปธาตุไม่จบจิตต้องมารู้จิตเองจิตต้องมารู้ธรรมธาตุหรือต้นธาตุเองจิตนั่นแหละคือต้นธาตุรู้ต้นธาตุเองไม่มีที่ว่าจะใช้สังคตธาตุไปรู้อสังคตธาตุต้องเอาอสังคตธาตุนี่แหละรู้อสังคตธาตุเองแล้วก็รู้พร้อมพรั่งไปในส่วนสังคตธาตุด้วยความมหัศจรรย์ก็คือสังคตธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้เนี่ยจะมารู้ในส่วนของอสังคตธาตุไม่ได้คือจะเอาสติสมาธิปัญญามารู้ความเป็นจริงของจิตแท้ๆไม่ได้ต้องอาศัยจิตแท้ๆนั่นแหละจิตแท้ๆคืออสังคตธาตุนั่นแหละมารู้สังคตธาตุเองเพราะนั้นเมื่อรู้อย่างนี้องค์เรียกว่าสิ่งที่รอคอยก็สมบูรณ์คือองค์ความรู้ที่จิตประสงค์หรือต้องการเพราะว่าที่แตกออกมาเพราะไม่รู้ทีนี้เขาก็หาทางกลับคืนสู่ธรรมชาติตั้งต้นแต่หาทางไม่เจอเพราะว่าเครื่องมือที่ว่าเนี่ยไม่พร้อมสมบูรณ์แต่เมื่อได้เครื่องมือพร้อมสมบูรณ์เนี่ยก็คือวัคซีนเรียกว่าวัคซีนที่ยอดเยี่ยมที่สุดเรียกว่าเป็นวัคซีนที่ช่วยจิตนำจิตกลับคืนสู่บ้านวัคซีนเนี้ยเป็นวัคซีนที่ยอดเยี่ยมเมื่อนำจิตกลับคืนสู่บ้านแล้วจิตจะไม่เป็นอย่างไรอีกก็คือไม่มีการแตกกระสั้นเช่นอีกเพราะวัคซีนเนี่ยสุดยอดวัคซีนที่ว่า
ที่ว่าจิตแตกกระซ่านเซนเพราะอำนาจของไวรัสโดนไวรัสเนี่ยโดนไวรัสทำให้แตกกระจายทีนี้ต้องใช้วัคซีนที่ว่าก็คือความรู้พร้อมเนี่ยตรงนี้คือวิชาซึ่งวิชาตัวสำคัญก็คือการเห็นที่ถูกต้องไม่ใช่ปัญญาหรอกหรือ พูดอะไรไม่รู้วกวนเหลือเกินฟังให้เข้าใจนะฟังให้เข้าใจก็จะแจ้งเลยสัมมาทิฏฐิเนี่ยการเห็นตามความจริงไม่ต้องไปสร้างอะไรนะก็รู้เห็นตามความจริงนี่แหละแล้วจะเรียกว่าอะไรเล่าจะเรียกว่าเจริญปัญญาขึ้นมาเห็นหรือไม่ได้ไม่ต้องก็มันไม่เคยรู้ตรงนี้ไม่เคยรู้ตรงหน้ามันรู้ไปเรื่อยหรือรู้ไปไหลไปเรื่อยรู้ไหลไปเรื่อยก็ให้กลับมารู้อยู่ตรงหน้าแค่นี้เองก็คือธรรมดาของจิตนั้นเขารู้อยู่แล้วเขาปล่อยให้จิตเขารู้โดยธรรมชาตินี้รู้โดยธรรมดาของเขาเช่นนี้มันจะเรียกว่าอะไรเล่าตรงนี้เรียกว่ามัคควิธีนำจิตกลับคืนสู่บ้านก็คือวัคซีนที่ยอดเยี่ยมนั่นแหละก็คือมัคควิธีเนี่ยได้วัคซีนที่ยอดเยี่ยมจิตนี้ก็จะคืนกลับสู่บ้านแล้วก็ไม่แตกกระซ่านเซนออกไปอีกไม่ออกไปอีกเพราะว่ากลับมาด้วยองค์ความรู้หรือมีวัคซีนที่พร้อมพรั่งทั้งหมดเนี่ยท่านทั้งหลายทั้งหมดอาตมาแต่งเรื่องขึ้นมาเพราะแท้จริงมันไม่มีอะไรเลยดั้งเดิมมันไม่มีอะไรเลยอาตมาพูดแล้วว่าดั้งเดิมมันไม่มีเพราะนั้นดั้งเดิมของเรื่องราวที่กล่าวมานี้มันไม่มีอะไรแต่มีปัจจัยเพราะว่ามีท่านที่ตั้งใจจะฟังธรรมซึ่งคนพจน์แล้วก็ญาติธรรมทั้งหลายเนี่ยเปิดห้องขึ้นมานั่นคือเหตุเมื่อมีเหตุความกระเพื่อมของการพูดหรือของธรรมเนี่ยไหลออกมาจะสมมติชื่ออะไรก็ได้แล้วสุดท้ายเมื่อเรียกว่าทำหน้าที่เสร็จก็จบกลับสู่ความเป็นธรรมชาติตั้งเดิมอีกเพราะนั้นความจริงเนี่ยอย่าไปคิดอย่าไปไหลตามรู้ให้ถ่องแท้ว่าเป็นจริงเช่นนี้ไหมที่พูดสรรพสิ่งก่อกำเนิดจากความไม่มีไม่เป็นแล้วทั้งหมดก็คืนกลับสู่ความไม่มีไม่เป็นความไม่มีไม่เป็นนั้นเป็นที่สุดจบแต่มีใครยึดเป็นเจ้าของใครครอบครองไม่มีมันก็เลยที่สุดก็คือมันไม่มีไร้ซึ่งผู้เสวยไร้ซึ่งผู้ครอบครองไร้ซึ่งผู้เป็นเจ้าของในธรรมชาตินี้ในความจริงนี้เพราะนั้นความจริงก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละเป็นอยู่อย่างนี้แล้วมีอะไรไหมดูในจิตเลยดูในจิตว่ามีอะไรไหมมีมีมีอะไรไหมถ้าไม่มีนั่นแหละก็แค่นั้นแหละแค่นั้นจริงๆคือกลับคืนสู่ความไม่มีไม่เป็นแล้วก็สิ้นสงสัยหมดสงสัยหมดคำถามหมดคำพูดที่สุดก็คือมันไม่มีไม่เหลืออะไรไม่มีไปไม่มีมาจะเรียกว่าเกิดใหม่ได้ไหมก็มันไม่มีเราแล้วใครจะเกิดและจะตายไหมก็เมื่อไม่มีเราเกิดแล้วใครจะตายเรามันสิ้นสุดจบบริบูรณ์สมบูรณ์ด้วยองค์ความรู้ทั้งพร้อมเท่านั้นเององค์ความรู้ที่พร้อมได้เติมเต็มให้กับท่านทั้งหลายแล้วถ้าไม่เข้าใจก็กลับมาฟังใหม่นะถ้าฟังแล้วก็เปิดใจให้เป็นกลางตลอดไปถ้าเปิดใจเมื่อไหร่เห็นความจริงเมื่อไหร่ก็แค่นั้นแหละให้รู้ว่าแค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรมากกว่านี้จะเป็นธาตุอะไรก็สุดแล้วก็กลับคืนสู่สุญญตาธาตุหรือสู่นิพพานธาตุสู่อมตะธาตุซึ่งไม่ปล่อยไม่มาไม่เกิดไม่ดับไม่มีความหมายของความเป็นตัวตนและที่สุดจบไม่มีไม่เป็นอะไรสักอย่างจะเรียกว่านิพพานธาตุก็ได้แล้วแต่มีใครเป็นเจ้าของไม่มีเลยไม่มีนั่นแหละก็คือที่สุดคือจบ
บริบูรณ์สมบูรณ์โดยไม่ไหวไม่ไปไม่มาไม่มีภาคต่อไปอีกจบสนิทเรื่องราวของการพูดครั้งนี้ก็จบลงตรงที่ไม่มีอะไรเหลือไม่มีเห็นไหมเล่าเป็นความจริงอยู่เช่นนี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้